ไหนแกช่วยบอกฉันสิว่าทำไมแกถึงมาอยู่ที่นี่แมวเป้าก่อนฉันคิดว่าซอยนี้ แกคิดว่าซอยนี้มันทำไม อ แก ย่า จะอะไรก็ได้กับซอยนี้อย่างนั้นเหรอมีกลินประทูของยายจวนด้วยดีเนาะ ฉันคิดว่าซอยนี้ไม่ได้เป็นของใครสักอีก ไม่ได้เป็นของใครซะอีกอย่างนั้นเหรอนี่แกล้อกันเล่นใช่ไหมเพราะบ้านยายจวนมีประทูขิงละ100ตัวนั่นมันของฉัน ก็ฉันเห็นมันวางไว้ แล้วฉันคิดว่ามันไม่ได้เป็นของใคร ฉันเสียใจ เสียใจอย่างนั้นเหรอแกเสียใจกับสิ่งที่แกทำลงไปอย่างนั้นเหรอแมวเป้านี่มันกินอะไร